ในขณะที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงครับมีการ disruption ทางธุรกิจมีพลวัตหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วความเป็นผู้นำจึงถูกพูดถึงมากในตอนนี้ในเอพิโซดนี้ครับผมมีโอกาสได้นำหนังสือ The Invisible Leader ของคุณเคนนักคลินครับก่อนอื่นเราจะมาพูดคุยกันก่อนว่าคำว่า Invisible Leader หรือผู้นำล่องหนในที่นี้คือผู้นำที่ไม่ได้เอาแต่ชี้นิ้วสั่งการครับแต่เป็นผู้นำที่สามารถส่งต่ออิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นและในเอพิโซดนี้ครับผมขอบอกก่อนเลยว่าไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามความเป็นผู้นำไม่ใช่ไตเติลไม่ใช่ชื่อในนามบัตรแต่เป็นเรื่องของวุฒิภาวะและทัศนคติในหนังสือความเป็นผู้นำหลายเล่มครับได้บอกไว้เลยว่าหากคุณอยากจะเติบโตอย่างทวีคูณความเป็นผู้นำจะตอบโจทย์กับเรื่องนั้นดังนั้นครับในเอพิโซดนี้เราจะมายกระดับความเป็นผู้นำกันผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้กับ The Invisible Leader ผู้นำล่องหนครับ You are listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ครับผมมีโอกาสได้นำหนังสือ The Invisible Leader ของพี่เคนนักคลินครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง The Standard มากเลยที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่ผมนำมาสรุปผมบอกได้เลยว่าหลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบผมรู้สึกว่าผมไม่รู้อะไรเลยครับผมรู้สึกว่ามันมีอีกหลายอย่างมากที่ผมจะต้องพัฒนาจากที่ผมเคยรู้สึกว่าผมมีความเก่งบางอย่างผมมีความสำเร็จบางอย่างแต่ท้ายที่สุดแล้วหากมองโลกให้กว้างขึ้นตัวผมเองมีความรู้แค่น้อยนิดเองครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้และในเอพิโซดนี้ครับผมอยากจะพาคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจกับ The Invisible Leader กันนิยามความหมายของผู้นำแน่นอนครับมีความสำคัญมากขึ้นตอนนี้หากคุณผู้ฟังสังเกตดีๆผมจะพูดถึงเรื่องความเป็นผู้นำค่อนข้างบ่อยทั้งในคลิปช็อตหรือคลิป YouTube ที่ผมได้ทำมาเพราะในขณะที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงครับมีการ disruption ทางธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองแน่นอนความเป็นผู้นำมีอิทธิพลกับเรื่องราวเหล่านี้โดยตรงครับก่อนอื่นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องเป็น invisible leader ทำไมจะต้องเป็นผู้นำล่องหนด้วยในหนังสือเล่มนี้เขาอธิบายไว้ค่อนข้างดีครับและมันสามารถขยายความถึงการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้หนังสือเล่มนี้อธิบายไว้ประมาณนี้ครับผู้นำในศตวรรษนี้ครับเราโหยหาผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เด็ดขาดกล้าตัดสินใจแต่ในขณะเดียวกันผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะต้องมี empathy ใส่ใจคนรอบข้างและสามารถดึงศักยภาพของคนรอบตัวออกมาได้ด้วยนี่คือผู้นำที่เรากำลังมองหากันในศตวรรษที่21ครับหากพูดถึงผู้นำในยุคก่อนอาจจะเป็นผู้นำทางการทหารก็จะต้องมีความเด็ดขาดมีการใช้อำนาจซึ่งนั่นเป็นผู้นำสมัยก่อนแต่ผู้นำสมัยนี้ครับแทบจะตรงกันข้ามเลยผู้นำสมัยนี้จำเป็นที่จะต้องตั้งคำถามให้ฉลาดมากขึ้นเพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่ทำงานจริงๆคนเหล่านั้นเขาเชี่ยวชาญมากกว่าดังนั้นครับผมอาจจะบอกได้ก่อนเลยว่าผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะไม่ใช่ผู้นำที่คอยชี้นิ้วสั่งการหรือใช้อำนาจในการควบคุมแต่เป็นผู้นำที่คอยประสานงานสื่อสารชัดเจนมีวิสัยทัศน์ที่ส่งผลกระทบกับผู้อื่นได้และที่สำคัญครับผู้นำที่อยู่ในระดับนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อตำแหน่งแต่เขาต้องการรับใช้ความฝันของผู้อื่นครับก่อนอื่นเลยสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับจากหนังสือความเป็นผู้นำหลายๆเล่มเขาบอกว่าผู้นำที่ยอดเยี่ยมแทบไม่จำเป็นต้องพึ่งตำแหน่งเลยเพราะไม่ว่าเขาจะอยู่ในจุดไหนก็ตามเขาจะส่งต่ออิทธิพลหรือแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เสมอนั่นคือผู้นำครับคุณผู้ฟังเคยมีช่วงเวลาที่ส่งต่อความรู้สึกดีๆหรือส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นหรือเปล่าถ้าคุณทำแบบนั้นตัวท่านก็เป็นผู้นำครับผมอยากจะเล่าประสบการณ์ของผมให้คุณผู้ฟังก่อนก็คือครั้งหนึ่งผมเองก็เคยเป็นลูกน้องคนผมเคยทำงานทั้งระบบราชการและตอนวัยรุ่นผมก็เคยทำงานในระบบของเอกชนผมเป็นความแตกต่างมากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโชคดีก็คือผมเคยเป็นลูกน้องคนมาก่อนพอผมจะต้องมาเป็น CEO ผมจะต้องมาบริหารคนมันทำให้ผมรู้ว่าแท้จริงแล้วคนทำงานเขาต้องการอะไรผู้นำควรจะวางตัวแบบไหนควรจะฟังผู้คนแบบไหนนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับแต่ผมขอบอกเลยว่าในตอนที่ผมเป็นลูกน้องคนผมอาจจะรับใช้ความฝันตัวเองผมอาจจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทำตามคำสั่งแต่พอมาอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำครับคนละโลกเลยผมจะต้องคิดเองผมจะต้องก่อร่างวิสัยทัศน์ผมจะต้องมีความเชื่อมั่นต่อให้ช่วงเวลานั้นจะเจอวิกฤตหนักขนาดไหนก็ตามแต่ผมจำเป็นจะต้องมีความเชื่อมั่นเพราะถ้าผมไม่เชื่อมั่นผู้ตามก็จะเดือดร้อนครับนี่คือสิ่งที่ผมเจอจากการบริหารคนหรืออาจจะพูดได้อย่างหนึ่งก็คือตอนผมเป็นลูกน้องคนผมอาจจะทำเพื่อความฝันตัวเองแต่ตอนผมเป็นหัวหน้าคนผมจะต้องรับใช้ความฝันของผู้ตามด้วย
นี่คือหลักการบริหารของผมครับและผมเชื่อว่าผู้นำที่ยอดเยี่ยมเขาจะรับใช้ความฝันของคนอื่นเช่นกันครับในเอพิโซดนี้ครับเรามาดูกันว่าบทเรียนความเป็นผู้นำที่ผมถอดมาจากหนังสือ The Invisible เล่มนี้เขาให้บทเรียนอะไรเราบ้างและผมเองก็จะสอดแทรกบทเรียนความเป็นผู้นำที่สำคัญและคุณผู้ฟังสามารถเอาไปพัฒนาตัวเองในเอพิโซดนี้กันครับเรามาดูบทเรียนแรกกันบทเรียนข้อที่1ครับ Power and Influence ผู้นำที่ล้มเหลวจะใช้อำนาจแต่ผู้นำที่ยอดเยี่ยมใช้อิทธิพลครับก่อนอื่นเรามาหาความแตกต่างระหว่างอำนาจกับอิทธิพลก่อนในหนังสือ The Invisible Leader ครับเขาบอกไว้ว่าผู้นำที่อ่อนแอจะต้องพึ่งอำนาจในการควบคุมคนและไม่สำคัญว่าคนอยากจะตามเขาหรือไม่แต่ท้ายที่สุดแล้วผู้นำที่แข็งแกร่งเขาจะใช้อิทธิพลในการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นและผู้ตามเต็มใจที่จะเชื่อฟังผู้นำคนนั้นซึ่งตรงนี้แหละครับสามารถแยกแยะผู้นำ2รูปแบบได้เป็นอย่างดีผมมีโอกาสได้ไปบรรยายในหัวข้อหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้นำและการขายมันมีบริบทหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือแบรนด์ที่คนทั้งโลกเชื่อมั่นหรือธุรกิจที่สามารถนำเทรนด์คนทั้งโลกได้ธุรกิจเหล่านี้ครับเขามีความเชื่อมั่นเขามีอิทธิพลบางอย่างที่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่าทำไม Apple เวลาเขาออกผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามจะมีคนต่อคิวไปซื้อตลอดเลยในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ของเขาอาจจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดแต่คนเชื่อมั่นในแบรนด์นี้ครับผมอาจจะบอกได้ว่าเหตุผลจริงๆเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งครับในปีคศ1985มีผู้ชายคนหนึ่งประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าบริษัท Apple เกิดมาเพื่อท้าทายความเชื่อเก่าๆเราเชื่อมั่นในการคิดต่างเราต้องการสร้างนวัตกรรมที่คนธรรมดาสามารถเข้าถึงได้บริษัท Apple ตั้งเป้าหมายไปเลยว่าเราจะสร้างโลกที่คนธรรมดาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีที่สุดได้นี่คือสิ่งที่คุณสตีฟ จ็อบส์ผู้ล่วงลับได้ประกาศให้โลกรู้ว่า Apple เกิดมาทำไมและหลังจากนั้นครับไม่ว่า Apple จะทำอะไรผู้คนก็เชื่อมั่น Apple สามารถส่งต่ออิทธิพลให้กับผู้อื่นได้ Apple ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีฟังก์ชันอะไรบ้างผลิตภัณฑ์ของเราราคาเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกครับแต่เขาบอกก่อนเลยว่าพวกเราเกิดมาทำไมนี่แหละครับคือเรื่องของอิทธิพลและผู้คนเลือกที่จะตามผู้นำแบบนี้และท้ายที่สุดครับทุกวันนี้บริษัท Apple ก็ยังสร้างอิทธิพลด้วยแก่นของการสร้างโลกแห่งนวัตกรรมอยู่เสมอและไม่แปลกครับหากผู้คนจะเชื่อมั่นในแบรนด์นี้หรืออีกเคสสตั๊ดดี้หนึ่งครับที่สามารถส่งต่อเรื่องของอิทธิพลได้เป็นอย่างดีผมจะเล่าเรื่องราวของคุณมาร์ติน ลูเทอร์ คิงผู้ล่วงลับไปครับดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิงครับครั้งหนึ่งเขาได้ขึ้นเวทีไปเพื่อยืนหยัดสิทธิความเท่าเทียมของคนผิวดำในประเทศสหรัฐอเมริกาผมต้องบอกก่อนว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นครับการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดสีผิวความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมมีสูงมากแต่ตอนนั้นครับดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิงพยายามที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งนี้ในวันที่เขาขึ้นเวทีครับโค้ดหนึ่งที่เป็นโค้ดที่โด่งดังไปทั่วโลกก็คือ I have a dream ข้าพเจ้ามีความฝันในตอนนั้นครับดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิงขึ้นเวทีไปแล้วก็ประกาศว่า I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed ข้าพเจ้ามีความฝันว่าสักวันหนึ่งประเทศนี้จะลุกขึ้นยืนหยัดและจะลงความหมายที่แท้จริงของบทบัญญัติแห่งความเท่าเทียมกันของมนุษย์นี่คือสิ่งที่ดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิงได้กล่าวไว้ในตอนนั้นเพียงแค่เขากล่าวว่าตัวข้าพเจ้านั้นมีความฝันความเท่าเทียมของมนุษยชาติสักวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นและผู้คนเชื่อมั่นครับในตอนนั้นอิทธิพลของดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิงส่งต่อให้กับผู้อื่นจนท้ายที่สุดในเดือนเมษายนปีคศ1968ดร. มาร์ตินถูกสังหารครับแต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เขาได้ทำไว้มันส่งแรงกระเพื่อมไปกับทั้งโลกมันส่งแรงกระเพื่อมให้ผู้คนตระหนักถึงความเท่าเทียมกันของการเป็นมนุษย์นี่คืออิทธิพลครับอิทธิพลของผู้นำคนหนึ่งสามารถส่งต่อให้กับคนทั้งโลกต่อให้ตัวผู้นำคนนั้นจะไม่ได้อยู่แล้วแต่คนทั้งโลกจะยังจดจำเขาไว้นี่คืออิทธิพลครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าหากผู้นำใช้อำนาจนั้นจะอยู่แค่ตัวผู้นำหากผู้นำไม่อยู่อำนาจนั้นก็จะสลายไปแต่ถ้าเป็นอิทธิพลการใช้อิทธิพลจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นและสามารถส่งต่อได้ถึงช่วงอายุคนครับมันจึงไม่แปลกครับที่คุณจอห์น ซีน แม็กเวลล์ครั้งหนึ่งเขาจะเขียนไว้ว่าเรื่องของผู้นำเป็นเรื่องของอิทธิพลนี่คือเรื่องของความเป็นผู้นำครับบทเรียนข้อที่2ครับ embrace change โอบกอดความเปลี่ยนแปลงให้เป็นครับในช่วงแรกครับที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงมันเยอะจริงๆแต่ผมเองก็ไม่เคยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะในขณะเดียวกันครับถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีวิกฤตบางอย่างเกิดขึ้นแต่ผู้นำที่ยอดเยี่ยมเขาจะมองเห็นโอกาสจากวิกฤตเหล่านั้นเสมอผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าในช่วงเวลาที่เราเจอการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ฟังมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นวิกฤต
หรือโอกาสครับผมชอบส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับก็คือการรีเซ็ตความยากส่วนหนึ่งของการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมก็คือคุณจะต้องรีเซ็ตความรู้ใหม่ตลอดเวลาประโยคที่ว่า what got you here won't get you there ใช้ได้เสมอครับของคุณมาเชล โกลด์สมิธที่เขาบอกว่าสิ่งที่เคยทำให้คุณประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้แน่นอนมันเคยทำได้แต่ถ้าคุณอยากจะเก่งกว่านี้คุณจะต้องเรียนรู้ใหม่คุณจะต้องรีเซ็ตใหม่หมดเลยผมว่านี่แหละครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังเคยเจอหัวหน้าที่ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆหรือเปล่าเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้นำเหล่านั้นหัวหน้าเหล่านั้นเคยประสบความสำเร็จมาครั้งหนึ่งแล้วการที่จะเปลี่ยนแปลงองค์ความรู้หรือการจะเปลี่ยนแปลงระบบบางอย่างมันใช้พลังงานสูงมากแต่ถ้าอยากจะสร้างความสำเร็จให้มันสูงขึ้นผู้นำจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นผู้นำจะต้องรีเซ็ตความรู้ของตัวเองใหม่แทบจะตลอดเวลาครับผมอาจจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เคยทำให้คุณประสบความสำเร็จมันอาจจะเคยทำได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะใช้ไม่ค่อยได้ครับสมมุติเราประสบความสำเร็จกับเป้าหมายบางอย่างสิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาด้วยก็คืออะไรรู้ไหมครับอีโก้ครับเวลาทุกท่านประสบความสำเร็จแน่นอนเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งอีโก้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีครับแต่ถ้าอีโก้นั้นมากเกินไปอีโก้จะทำลายคุณในท้ายที่สุดแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้ว่ายังมีคนที่เก่งกว่าเรายังมีคนที่สามารถประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเรานั่นแหละครับคือจุดที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ผมเจอกับประสบการณ์ของผมเลยก็คืออีโก้เป็นอะไรที่บริหารได้ค่อนข้างยากและผู้นำหลายท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันบางทีเขาก็มี fixed mindset ครับบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอีโก้สูงเกินไปผมว่าอีโก้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีชั่วโมงบินในการบริหารค่อนข้างเยอะเมื่อเราได้รับความสำเร็จบางครั้งอีโก้เราจะมากเกินไปบางครั้งอาจจะน้อยเกินไปนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้นำที่อยู่ตำแหน่งสูงๆบางคนจะไม่ค่อยรับฟังผู้อื่นหรือยึดติดกับวิธีการเดิมๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนคาดหวังที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นการถ่อมตัวต่อความไม่รู้ของตัวเองนี่แหละครับเป็นกุญแจที่สำคัญในการบริหารอีโก้ครับอีโก้ยังเป็นสิ่งที่ติดตัวเราอยู่เสมออีโก้มีเหตุผลบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่สิ่งที่จะเอามาบริหารอีโก้ได้ดีที่สุดก็คือความถ่อมตัวครับความถ่อมตัวการถ่อมตัวในที่นี้ไม่ใช่การที่เราบอกว่าตัวเรานั้นไม่เก่งมันคือการยอมรับว่าเรามีความเก่งส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จมากกว่าเรานั่นแหละครับคือการถ่อมตัวดังนั้นแล้วครับการถ่อมตัวต่อความไม่รู้ของตัวเองจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะถ้าเราไม่ทำตัวเราเนี่ยแหละครับจะเป็นศัตรูของเราเองอย่างในหนังสือ Ego is the enemy ของคุณไรอัน ฮอลิเดย์ได้กล่าวไว้ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราบริหารอีโก้ไม่เป็นความสำเร็จที่เราได้มาไม่สำคัญเลยความสำเร็จนั้นมันจะหายไปในชั่วข้ามคืนบทเรียนข้อที่3ครับ empathize ครับการรับฟังและใส่ใจผู้อื่นอยู่เสมอการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมแน่นอนคุณจะต้องฟังผู้อื่นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่กำลังฟังผมอยู่ผมตอบได้เลยว่าเราอยากได้ผู้นำที่รับฟังเราผู้นำที่รับฟังคนอื่นจะทำให้คนคนนั้นมีความหวังมากขึ้นผมชอบประโยคนึงจากอดีตประธานาธิบดีTheodore Roosevelt ครับเขากล่าวไว้ว่า no one cares how much you know until they know how much you care ผู้คนไม่สนใจเลยว่าคุณรู้อะไรผู้คนไม่สนใจว่าคุณเก่งขนาดไหนจนกว่าพวกเขาจะรับรู้ได้ว่าคุณใส่ใจพวกเขาแค่ไหนเมื่อนั้นแหละครับผู้คนถึงจะเริ่มฟังคุณการมี empathy ผมบอกเลยว่าเป็นคีย์ที่สำคัญมากโดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ตำแหน่งผู้นำถ้าคุณเป็นผู้นำแล้วคุณไม่มี empathy ต่อคนที่ตามคุณไม่ได้มี empathy ต่อคนรอบข้างคุณจะไม่มีอิทธิพลต่อคนอื่นเลยคุณจะต้องเป็นคนที่ใช้อำนาจกับคนอื่นและนั่นในระยะยาวมันจะส่งผลลบต่อทั้งองค์กรธุรกิจหรือแม้แต่ประเทศครับในหนังสือ The Invisible Leader ครับเขาได้เขียนไว้เลยว่าความรู้สึกคือสิ่งที่ฝังอยู่กับคนได้ทั้งชีวิตความรู้สึกฝังแน่นยิ่งกว่าคำพูดและผลตอบแทนใดๆดังนั้น listening is the key ครับการมี empathize ส่วนแรกก็คือผู้นำคนนั้นจะต้องฟังคนอื่นจะต้องรับฟังให้มากขึ้นในช่วงแรกๆผู้นำอาจจะมีความเก่งมีความเชี่ยวชาญครับแต่พอผู้นำจะต้องบริหารมากขึ้นคนที่ทำงานคนที่อยู่หน้างานจริงๆจะมีความรู้มากกว่านี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้นำจะต้องฟังคนที่เขาอยู่หน้างานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและเรื่องของการฟังครับผมพูดค่อนข้างบ่อยแต่มันเป็นกุญแจที่สำคัญมากจริงๆเพราะการฟังจริงๆมันยากกว่าการพูดครับมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกอยากทำตัวให้ฉลาดอยู่ตลอดเวลาแต่มนุษย์คนใดก็ตามที่สามารถฟังคนอื่นสามารถรับฟังได้อย่างยอดเยี่ยมมนุษย์ผู้นั้นถือว่าเป็นมนุษย์ที่มีปัญญาครับผมชอบเรื่องราวนี้มากดังนั้นการฟังจึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะบางครั้งเราแค่ได้ยินแต่เราไม่ได้ฟังครับหากคุณฟังคนรอบข้างอย่างใส่ใจคุณจะได้อะไรบางอย่างกลับมาเสมอเรียนรู้ที่จะฟังเสียงกระซิบก่อนที่มันจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องเพราะท้ายที่สุดแล้วตัวเราคนเดียวไม่สามารถเข้าใจได้ทุกเรื่อง
เราจึงต้องฟังโดยเฉพาะคนที่เป็นทีมงานของเราเพราะเขาลงมือทำจริงๆและหลายเรื่องเราไม่ได้รู้เท่าเขาผมมีเทคนิคหนึ่งที่สามารถเอามาตระหนักได้ว่าตอนนี้เราเป็นผู้ฟังที่ดีอยู่หรือเปล่าเมื่อใดก็ตามที่เราฟังใครแล้วเรามีคำตอบที่จะตอบไปก่อนแล้วเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ฟังเขาจริงๆครับนี่เป็นเทคนิคที่ผมเอาไว้ใช้กับตัวเองเวลาจะต้องฟังใครจริงๆและนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการฟังจริงๆเป็นเรื่องที่ท้าทายบทเรียนข้อที่4ครับ communication ครับศิลปะการสื่อสารคือภาษาของผู้นำผมอยากจะให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามดูว่าถ้าผู้นำคนนั้นอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าแต่เขาสื่อสารไม่เป็นเขาพูดถึงวิชั่นออกมาไม่ได้เราจะตามเขาหรือเปล่าเราจะเชื่อมั่นในตัวเขาหรือเปล่าไม่ใช่ไหมครับการสื่อสารเป็นอะไรที่จำเป็นมากในแวดวงการทำงานผมเองก็เคยผ่านช่วงงานมาหลายช่วงผมบอกเลยว่าเรื่องของการสื่อสารแทบจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับเพราะถ้าเกิดการสื่อสารผิดพลาดต่อให้เราจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเราสื่อสารกับทีมไม่ได้ภารกิจนั้นแทบจะไปต่อไม่ได้เลยและอาจจะล้มเหลวด้วยหากถามผมว่าการสื่อสารสำคัญขนาดไหนผมอาจจะตอบได้ว่าการสื่อสารคืออาวุธที่ดีที่สุดสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์มันทำให้มนุษย์สามารถร่วมมือและวิวัฒนาการมาได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าเราจะไปล่าสัตว์แต่ไม่มีแผนหรือสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ครับเราจะกลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเองเราทุกคนมีวิชั่นเราทุกคนมีความฝันแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราสื่อสารวิชั่นออกมาให้คนอื่นไม่ได้คุณจะสร้างอิทธิพลให้กับผู้อื่นไม่ได้เลยครับและในหนังสือผู้นำล่องหนก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสื่อสารหลักของการสื่อสารที่ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่อยากจะยกระดับความเป็นผู้นำก็คือคุณจะต้องสื่อสารให้เรียบง่ายที่สุดครับผมชอบบทเรียนหนึ่งจาก Navy SEAL ครับในหนังสือ Extreme Ownership เขาได้บอกไว้ว่าจะสื่อสารอย่างไรก็ได้แต่ต้องทำให้คนที่หัวช้าที่สุดเข้าใจแผนได้ในครั้งเดียวครับนี่คือหลักการสื่อสารของเขาดังนั้นการสื่อสารที่แข็งแกร่งคือการทำให้คนเชื่อมั่นในเรื่องเล่าเดียวกันผู้นำจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารให้ฉลาดและเรียบง่ายครับเพราะต่อให้บริหารเก่งแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีศิลปะในการสื่อสารผู้ตามก็จะไม่เข้าใจและเขาจะเรียนรู้อะไรจากผู้นำคนนั้นไม่ได้เลยอีกหลักหนึ่งของการสื่อสารก็คือการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดใช่ไหมครับไม่ใช่เรื่องของการให้คำตอบเพียงอย่างเดียวแต่ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจำเป็นที่จะต้องตั้งคำถามครับเรื่องของพลังแห่งการตั้งคำถามที่ผมเคยได้ทำไว้ทุกท่านจะเข้าใจดีว่าการตั้งคำถามที่ดีมันจะทำให้ได้คำตอบที่ดีด้วยส่วนใหญ่คำตอบที่สร้างสรรค์มักจะมาจากคำถามที่ดีครับดังนั้นผู้นำไม่จำเป็นต้องให้คำตอบในทุกเรื่องเพราะผู้นำเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับแต่ผู้นำต้องเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามให้ฉลาดตั้งคำถามให้ผู้ฟังได้คิดต่อพลังแห่งการตั้งคำถามจึงเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้เราได้คำตอบและการแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมในท้ายที่สุดบทเรียนข้อสุดท้ายครับบทเรียนนี้เป็นเรื่องของการทำเพื่อผู้อื่น sustainable mind giver mind ยืนหยัดเพื่อผู้อื่นและสังคมครับหากทุกท่านยังจำหนังสือ Start with Why ได้ผู้ฟังทุกท่านน่าจะเข้าใจกันดีว่าทำไมการมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมันถึงสำคัญเพราะท้ายที่สุดแล้วครับเราถูกสร้างมาเพื่อให้สร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองนั่นคือภารกิจของพวกเราครับในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกไว้ว่าทัศนคติในการเป็นผู้ให้หรือการทำประโยชน์บางอย่างเพื่อคนอื่นมันคือแรงขับเคลื่อนที่ดีที่สุดสำหรับการเป็นมนุษย์และมันสำคัญมากสำหรับการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมถ้าผู้นำคนนั้นมีวิสัยทัศน์ในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่นผู้ตามจะมีแรงบันดาลใจผู้ตามจะเชื่อมั่นผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามว่าถ้ามีผู้นำคนหนึ่งตั้งใจทำทุกอย่างเลยแต่ทำเพื่อประโยชน์ทำเพื่อผลกำไรเพียงอย่างเดียวเราอยากจะตามเขาไหมครับแน่นอนเราจะแทบรู้สึกไม่ได้เชื่อมั่นเราไม่ได้รู้สึกมีแรงบันดาลใจเท่ากับผู้นำที่มี sustainable mind เพราะท้ายที่สุดแล้วหากเราทำงานเพื่อหวังเงินเดือนและผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวแรงขับเคลื่อนนั้นมันไม่เพียงพอที่จะลากคุณลุกจากเตียงในตอนเช้าจนกว่าท่านจะให้เหตุผลในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อโลกใบนี้ได้เมื่อถึงตอนนั้นแหละครับทุกวันที่เราได้ตื่นมาคือของขวัญอันล้ำค่าของชีวิตครับหากเรามีความฝันผมจะมีคำถามหนึ่งให้ทุกท่านลองถามอยู่เสมอว่าเพราะอะไรผู้คนจึงจะต้องให้คุณค่ากับความฝันของคุณหากคุณกำลังทำเป้าหมายบางอย่างอยู่ทำไมผู้คนจะต้องสนใจสิ่งที่คุณทำด้วยนี่จะเป็นคำถามที่ผมจะส่งให้คุณผู้ฟังอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งเป้าหมายเพราะถ้าเราตอบไม่ได้ว่าทำไมผู้คนจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายนั้นแรงขับเคลื่อนมันจะไม่เพียงพอครับเมื่อผู้นำตอบได้ว่าพวกเราทำสิ่งนี้ไปทำไมเขาถึงเชื่อมั่นในสิ่งนี้และเขาทำเพื่อใครคำตอบนั้นจะกลายเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดและมันจะสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยท้ายที่สุดแล้วความเป็นผู้นำครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอไม่ว่าท่านจะเป็นใครเพราะการที่จะเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมอย่างทวีคูณเราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำของตัวเองครับนี่ก็เป็นบทเรียนความเป็นผู้นำนะครับผมนำมาจากหนังสือ Invisible Leader แล้วก็ได้เอาบทเรียนความเป็นผู้นำหลายๆเล่มมาให้คุณผู้ฟังก่อนอื่นผมต้องขอบคุณและแสดงความซาบซึ้งกับ The Standard นะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้แล้วก็พี่เคนนักครินทร์เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาได้ดีมากผมเองก็เชื่อว่าพี่เคนนักครินทร์น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้พูดคุยกับผู้นำระดับต้นๆของประเทศแล้วก็ได้ถอดบทเรียนมาก็ขอบคุณมากที่เขียนหนังสือดีๆให้ผู้คนได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือและสรุปออกมาในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเมื่อเรายกระดับความเป็นผู้นำได้ตัวท่านและอย่าลืมนะครับหากเราอยากจะเติบโตแบบทวีคูณความเป็นผู้นำคือคำตอบนั้นครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ